จากกรณีการเสียชีวิตของอเล็กซี นาวานีอดีตผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ในเรือนจำที่ไซบีเรียแถลงการไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตสำหรับนาวานีเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่โดดเด่นที่สุดของรัสเซียเริ่มมีชื่อเสียงเมื่อ 10 ปีที่แล้วด้วยการกล้าตีแผ่การทุจริตในหมู่ชนชั้นนำรอบตัวประธานาธิบดีปูตินและเป็นแกนนำพามวลชนลงถนนประท้วงรัฐบาลหลายครั้งนาวานีอยู่ระหว่างการรับโทษจำคุกเป็นเวลา 19 ปีจากความผิดหลายข้อหาเกี่ยวกับการสนับสนุนอุดมการณ์สุดโต่งเขาถูกคุมขังในเรือนจำที่มอสโกก่อนย้ายไปเรือนจำอีกแห่งไม่ไกลจากมอสโกหลังสุดย้ายไปคุมขังอย่างที่ห่างไกลทันธนิคม IK3 ตั้งอยู่ที่เมืองคาร์ฟเขตปกครองตนเองยามาโลเนเนตภูมิภาคไซบีเรียตะวันตกห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 1,900 กิโลเมตรเมื่อปลายเดือนธันวาคมและกลายเป็นสถานที่ที่เขาเสียชีวิตดิมิทรี มูราตอฟเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์โนวายาเชื่อว่าสภาพความเป็นอยู่เลวร้ายในเรือนจำห่างไกลทำให้สุขภาพของนาวานีทรุดลงจนถึงแก่ความตายและเรียกการตายของนาวานีว่าเป็นฆาตกรรมขณะที่ AFP รายงานว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจรัสเซียได้จับกลุ่มคนหลายร้อยคนในเมืองต่างๆหลายสิบแห่งที่มาวางดอกไม้และจุดเทียนในกิจกรรมรำลึกถึงนายอเล็กซี นาวานีแกนนำฝ่ายค้านและนักวิจารณ์ประธานาธิบดีปูตินตัวยงหลังนาวานีเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเรือนจำไซบีเรียที่ห่างไกลเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์โดยการประท้วงหรือการแสดงการต่อต้านรัฐบาลในที่สาธารณะถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายที่เข้มงวดของรัสเซียและตามรายละเอียดของคำตัดสินที่เผยแพร่โดยศาลเมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์เผยให้เห็นว่ามีผู้ถูกจำคุกระยะสั้นสูงสุด 14 วันซึ่งในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพียงแห่งเดียวมีผู้ถูกตัดสินจำคุกถึง 154 คนด้านกลุ่มสิทธิ OVD Info รายงานว่ามีผู้ถูกควบคุมตัวมากกว่า 400 คนในกิจกรรมไว้อาลัยต่างๆแก่นาวานีทั่ว 32 เมืองแต่ชาวรัสเซียจำนวนมากยังคงฝ่าฝืนคำสั่งเพื่อรวมตัวกันและวางดอกไม้ให้เขาขณะที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบออกลาดตระเวนตามสถานที่ต่างๆในเมืองต่างๆของรัสเซียเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่มีคลิปวิดีโอหนึ่งเผยให้เห็นชายสวมเสื้อหมวกเก็บกวาดดอกไม้ใส่ถุงขยะบนสะพานข้างเครมลินซึ่งเป็นที่นายบอริส เนมซอฟนักวิจารณ์ตัวยงของปูตินอีกคนถูกสังหารในปี 2558 ครั้งนี้นับเป็นการจับกุมการชุมนุมระลอกใหญ่ที่สุดของรัสเซียนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2565 มีผู้ถูกจับกุมมากกว่า 1,300 คนในการประท้วงต่อต้านการระดมพลทหารกองหนุนเพื่อสู้รบในยูเครนข่าวการเสียชีวิตของนาวานีเกิดขึ้นเพียง1 เดือนก่อนที่รัสเซียจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งซึ่งจะทำให้ปูตินครองอำนาจต่ออีก1 สมัยในวาระ 6 ปีทำให้เกิดความโศกเศร้าและความโกรธเคืองในหมู่ผู้สนับสนุนนาวานีทั้งในและต่างประเทศขณะที่เมื่อวานนี้ทางการรัสเซียยังคงไม่อนุญาตให้แม่หรือทนายความของนาวานีเข้าถึงร่างของเขากลุ่มผู้สนับสนุนมีความเชื่อว่าการตายของนาวานีเกิดจากเหตุฆาตกรรมและการไม่ยอมส่งคืนร่างนั้นเพื่อจงใจปกปิดร่องรอยด้านปูตินเองก็ยังคงปิดปากเงียบและไม่แสดงความเห็นเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดขณะที่ผู้นำตะวันตกต่างก็วิพากษ์วิจารณ์และกล่าวว่าปูตินต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ Fox News, MSNBC, all of them telling you that there's mass panic and protests and riots. It's untrue. Beautiful Moscow, Russia, in peace. ขณะเดียวกันเพจการทหารและการเมืองโลกก็ได้แชร์คลิปซึ่งเป็นชาวอเมริกันในรัสเซียรายหนึ่งกล่าวว่าการรายงานของสื่อกระแสหลักเกี่ยวกับการประท้วงของประชาชนในรัสเซียเพื่อกล่าวหาวลาดิเมียร์ปูตินที่ทำให้อเล็กซี นาวานีเสียชีวิตในเรือนจำรัสเซียนั้นเป็นเรื่องโกหกชายผู้นี้บอกว่าไม่มีการประท้วงใดๆทั้งนั้นมีแต่กลุ่มเครือข่ายของสื่อตะวันตกเท่านั้นที่ออกมาชุมนุมเพียงเพื่อต้องการถ่ายรูปเพื่อประกอบการนำเสนอข่าวเท่านั้นเขายังบอกด้วยว่านี่เป็นเพียงการสร้างละครฉากหนึ่งของสื่อตะวันตกเพื่อให้มีเหตุผลในการเขียนข่าว So as you can see, there are no mass protests anywhere. There's hardly anybody out here. There's maybe, I don't know, 20, 30 people, most of them being media on the opposite side. That's where the Navalny shrine is. People ask me all the time, do you ever have any issues in Russia? Up until tonight, no.
But Navalny supporters clearly don't like me. Why would they like a man who came from America to speak out against the West backing Navalny? Well, that just irks them in a certain way. So they decided tonight that they weren't going to put up with my shenanigans and they were going to try to tell me off. They made some false accusations and it was dealt with swiftly. Misinformation doesn't equal factual information. So there you go. CNN, Fox News, MSNBC, all of them telling you that there's mass panic and protests and riots. It's untrue. Beautiful Moscow, Russia, in peace.